พี่บวงไปทำกิจกรรมช่วยสังคมโดยการไปเป็นพนักงานเก็บขยะยืนอยู่หลังรถขยะเมืองไทยนะฮะก็คือลงไปเก็บขยะเอาขึ้นมาเทในรถแล้วทำอยู่อย่างนั้นทำอยู่นานไหมพี่บวงเป็นยังไงบ้างประสบการณ์อะชั่วโมงครึ่งคือชั่วโมงครึ่งเล่าก่อนว่ามันเริ่มจากไอ้น้องหมื่นเนี่ยมันก็บอกกับผมกับนายว่าแบบเอ้ยฉันอยากไปเก็บขยะว่ะฉันอยากจะแบบว่าไปทำความดีอ๋ออะไรแบบเนี้ยเออแล้วมันก็เลยผมกับนายก็เลยไปถามเพียวเขาเป็นแบบว่าเป็นคนดูแลของพวกผมนะอยู่อืมให้แรกอะอืมว่าแบบช่วยติดต่อเรื่องนี้ให้หน่อยได้ไหมอืมไอ้หมื่นมันอยากทอืมำไปถึงก็คุยกับเขาว่าโอเคเราจะเริ่มเก็บตรงบริเวณไหนเก็บกี่โมงถึงกี่โมงอะไรแบบเนี้ยอืมคนที่เป็นผู้อำนวยการศูนย์ผมเข้าใจว่าเป็นแบบนั้นนะก็ไปคุยกันว่าเนี่ยวันเนี้ยถ้าสมมุติจะมาเก็บขยะเนี่ยคือเราต้องทำอะไรบ้างอืมเขาก็ชี้แจงว่าโอเคปกติแล้วของศูนย์ที่ลาดพร้าวเนี่ยมันจะมีรถเก็บขยะอยู่2ไซส์ซึ่งไซส์เล็กเนี่ยผมก็จำไม่ได้ว่าเก็บได้กี่ตันแต่ว่าผมไปรถคันไซส์ใหญ่ไงก็เลยจำรายละเอียดได้รถคันไซส์ใหญ่เนี่ยจะมีคนขับคนหนึ่งอืมคนขับเนี่ยจะเป็นเหมือนหัวหน้าแล้วก็คนที่ทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บขยะที่อยู่ข้างหลังรถเนี่ยจะมีอยู่4คนอืมแล้วก็คันหนึ่งเนี่ยจะจุขยะได้5 ตันเพราะฉะนั้นแล้วเขาก็จะเก็บจนเต็มนะเท่าที่ผมเข้าใจทุกวันเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะเก็บต่อวันเนี่ยวันละประมาณตันกับอีก250 กิโลกรัมอืมอืมซึ่งถ้าคุณเคยเห็นรถเก็บขยะกันเนี่ยคือข้างหลังมันจะเป็นที่โยนขยะเข้าไปใช่ไหมใช่แล้วมันจะมีเป็นเหมือนกลไกที่มันจะอัดขยะเข้าไปตรงกลางได้อ่าคือรอ่าถเก็บขยะตรงกลางมันเป็นตัวอัดขยะมันก็โกยเข้าไปอ่าอัดเข้าใช่ไปอ่าแต่ว่าก่อนที่เขาจะกดอัดให้ขยะมันเข้าไปเนี่ยคือเขาจะมีคนหนึ่งคอยกรีดถุงขยะออกเพื่อดูว่าข้างในมีอะไรบ้างแล้วก็แยกประเภทขยะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เหมือนกับทางผอเขาฝากมานะเขาอยากจะให้คนเนี่ยช่วยกันแยกขยะมากขึ้นเพราะว่ามันช่วยในเรื่องของการลดงบประมาณการกำจัดขยะได้เยอะมากอืมอืมนี่คือเขาก็แบบว่าประชาสัมพันธ์มาอยากจะขอความร่วมมือนะส่วนวิธีการแยกขยะเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือปัจจุบันมีคนทำคลิปใน TikTok ใน YouTube ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้เยอะมากอืมแล้วก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากเนี่ยคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราลองเข้าไปดูแล้วเราก็พยายามแยกขยะซึ่งเขาบอกว่าเบสิกหลักๆเนี่ยมันก็จะมีการแยกเป็นพวกเศษอาหารแล้วก็พวกถุงพลาสติกหรือว่าพวกขวดพลาสติกแล้วก็พวกขวดอลูมิเนียมที่เอาไปแบบรีไซเคิลได้อะไรแบบเนี้ยอันนี้อืมคือแบบเบสิกเลยนะแล้วอ่าก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบขยะทั่วไปอืมถ้าสมมุติว่าแค่แยกมา3อย่างเนี่ยมันก็ช่วยเขาได้เยอะมากแล้วอืมนะครับเพราะว่าเศษอาหารเนี่ยจะมีคนมารับต่อไปอีกทีหนึ่งอืมแต่ว่าเหมือนผอเขาก็ไม่ทราบนะที่ผมถามเขาบอกเขาไม่ทราบเหมือนกันว่ารับต่อไปทำอะไรแต่ผมคิดว่ามันก็มีความเป็นไปได้หลายอย่างอาจจะแบบเอาไปทำปุ๋ยต่ออะไรแบบเนี้ยเศษอาหารมาทำปุ๋ยได้ใช่ไหมหรือว่าแบบเอาไปเลี้ยงสัตว์นู่นนี่นั่นนะส่วนพวกกระป๋องอลูมิเนียมแล้วก็พวกขวดพลาสติกเนี่ยเหมือนเป็นรายได้ส่วนเสริมของพนักงานเก็บขยะเพราะอืมว่าเขาจะแยกไปแล้วก็เอาไปขายให้กับพวกร้านรับซื้อของเก่าอีกทีหนึ่งอืมแล้วก็ที่ผมถามพี่คนขับนะเขาก็บอกว่าวันหนึ่งเนี่ยโซนที่เขาทำอยู่เนี่ยมันจะมีเก็บ2 ครั้งหนึ่งก็คือตอนเช้าช่วง9โมงไปจนถึงบ่าย2แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงตี 1หรือตี 2เนี่ยมาจนถึงประมาณ5-6โมงอืมประมาณนั้นพี่เขาก็ทำกะเช้าเขาบอกว่าวันหนึ่งเขาทำกะเดียวเนี่ยแหละก็เริ่มงานตั้งแต่ประมาณ9โมงแล้วก็ตระเวนเก็บโซนของเขาแต่ละคันจะมีโซนหน้าที่รับผิดชอบอยู่อืมเก็บจนถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งถึงประมาณบ่าย 2แล้วเขาก็จะขับไปเทขยะที่ตรงบริเวณท่าแรงจะเป็นจุดรวมขยะจากรถเก็บขยะแถวโซนลาดพร้าวฮะอืมแล้วบรรยาซึ่ง กาศความรู้สึกเป็นยังไงตอนที่ไปยืนเดินเก็บร้อนไหมเหม็นไหมมันเป็นยังไงประสบโอ้โหการณ์มันร้อนมากคือถามว่าเหม็นมากไหมเอาตรงๆผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเหม็นมากตอนไปไล่เก็บขยะนะเพราะว่าเหมือนจมูกเราแป๊บเดียวมันก็ปรับตัวแล้วแต่ผมว่าที่มันโหดก็คือเรื่องของความร้อนคือแล้วเขาบอกว่าเขาทำงานทุกวันไม่มีวันหยุดทำ7 วันไม่มีวันหยุดเลยอันนี้คือที่ผมถามพี่คนเก็บขยะที่อยู่ข้างหลังรถนะอืมรู้สึกว่าจะมีวันหยุดนักขัตฤกษ์นอกนั้นไม่มีถ้าจะหยุดก็คือต้องใช้วันลาอ้าวแล้วพนัแล้วก็ กงานเขา1 อาทิตย์เขาไม่มีหยุดแล้วมันก็ต้องแบบเป็นสลับชิปไหมไม่มีเขาบอกของเขาบอกว่าไม่มีไอ้แล้วเชี่ย
แล้วผมก็ถามเขาว่าทำมานานแค่ไหนแล้วเขาบอกทำมา30 กว่าปีแล้วโหเป็นเรื่องหนึ่งที่ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน แต่ว่าผมก็ไม่ได้ถามว่าเขาได้รายได้เท่าไหร่อะนะอืมเออคือตอนแรกอ่ะเขาว่าจะไปช่วงกะดึก เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อน เออแต่ว่าผมบอกว่าจริงๆอ่ะอยากถ่ายคลิปอยู่แล้วอ่ะถ้าไปช่วงกะดึกอะมันถ่ายไม่ได้อืไม่งั้นกล้องมันต้องมดีมากๆแล้วมันก็จะมองอะไรไม่เห็นอยู่ดีต่อให้กล้องมันดีอ่ะอ่าก็เลยไปช่วงเช้าพอมันเป็นกะเช้าก็คือร้อนตัเก้าโมบแตกงถึงใช่9 โมงถึงบ่าย 1 โมงครึ่งมันก็จะประมาณ4 ชั่วโมงครึ่งอืมคือพวกผมแบบก็เดินไปกับเขานั่นแหละขึ้นรถไปกับเขาอ่ะเก็บได้ประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งอ่ะตั้งแต่9 โมงถึงประมาณ10 โมงครึ่งอ่ะอืคือมไม่ไหวแล้วมันร้อนโคตรเลยอืมแล้วก็เจอเซอร์ไพรส์2 รอบหึ ก็คือในขยะเนี่ยมีศพพว what กศพหนูศพนโอ้กศพแมวอ่ะก็คือนึกออกป่ะเวลาเราตายอ่ะเออไม่ใช่เวลาเราตายเวลาเราเห็นแบบว่าสัตว์แถวบ้านเรามันตายอ่ะเออส่วนใหญ่คนมันก็เก็บไปทิ้งถังขยะอ่าฮะเออคือรอบแรกอ่ะเจ้าของบ้านอ่ะเขาเดินเอาขยะออกมาให้แล้วเขาก็บอกว่าในเนี้ยมันมีศพนกนะอืมคือเหมือนเราเตรียมใจไว้แล้วมันเหมือนแบบมันเพิ่งตายไม่นานมั้งกลิ่นมันเลยไม่เท่าไหร่อืมแต่ว่าไอ้รอบ 2เนี่ยก็คือพวกถังขยะที่มันมีฝาปิดอ่ะนึกภาพไหมคนเก็บขยะมันก็ต้องเดินไปเปิดฝาเพื่อดูว่าข้างในมีขยะหรือเปล่าอืมถ้าสมมติมีขยะก็ต้องลากถังขยะมาเทใส่หลังรถถ้าไม่มีก็วางไว้อย่างนั้นแหละอืมแล้วแต่ละคนก็จะกระจายกันไปผมเดินไปเจอถังหนึ่งเปิดมาแล้วแบบกลิ่นมันตีขึ้นมาเลยคือแบบว่ามันเป็นศพตัวอะไรสักอย่างอ่ะผมไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันเป็นตัวอะไรอ่ะเพราะว่ามันก็อยู่ในถุงขยะแบบถุงสีดำอ่ะอันนี้ใส่หแต่คือ น้ากากกันไหมไม่ได้ใส่แล้ว คือเอ้าตอนแรกถ้าใครเห็นคลิปของพี่หมื่นเนี่ยจะเห็นว่าผมใส่หน้ากากอยู่ อืมก็คือผมถามเขาว่าต้องใส่อะไรมั่งเขาก็บอกว่าเนี่ยต้องใส่เสื้อกั๊กใส่ถุงมือใส่หน้ากาก แต่แม่งไม่มีใครใส่หน้ากากเลย ผมก็เลยงงว่าแบบเอ้ยทำไมเขาให้ผมใส่หน้ากากแต่เขาบอกว่าจริงๆควรใส่หน้ากาก แต่คือมันร้อนมันก็ไม่มีใครมันหายใส่กันแล้วมันหายใจเพราะลำบากมันร้อนด้วยมันหายอ้าวใจลำบากด้วยเอออืมเขาก็บอกว่าจริงๆควรจะใส่เป็นถุงมือพลาสติก แต่ว่าคนงานเนี่ยส่วนใหญ่จะใส่เป็นถุงมือผ้าหอืมรือบางคนก็ไม่ใส่เลยโว้เพราะว่าถุงมือพลาสติกมันทำงานลำบากอืมอืมก็เขาก็ชินแล้วนั่นแหละผมเปิดมาแล้วแบบเจอกลิ่นมันตีขึ้นมาก็คือแบบรู้แล้วว่ามันมีแบบศพสัตว์อยู่ข้างในก็เอามาเททิ้งแต่กลิ่นมันก็ค่อนข้างหนักอยู่นอกนั้นก็ไม่ค่อยกลิ่นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่โอ้โหแต่ว่าเวลาอืม เราเดินผ่านรถขยะบางทีนะกลิ่นแม่งตีเข้าไปทีหนึ่งนี่แม่งมึนเหมือนกันนะใช่ก็ถ้าสมมุติว่านานๆได้กลิ่นทีมันก็จะเป็นกลิ่นไม่พึงประสงค์แหละแต่ว่าพอมันอยู่ตรงนั้นสักพักมันก็ชินแล้วเขาบอกว่ารถขยะเนี่ยยังไม่เท่าไหร่ถ้าสมมุติว่าไปที่ท่าแล้งไอ้ตรงจุดที่เขาไปเทขยะรวมกันคือตรงนั้นเขาบอกว่าเหม็นกว่ารถขยะประมาณแบบ20-30 เท่าไอ้เหี้ยมันก็คือหนักอันนั้นมันเหม็น30 เท่านี่มันแบบมันทนมันไม่แบบทำลายระบบประสาทมันกินข้าวเย็นลงมั้ยเนี่ยไอ้เชี่ยมันมันโอ้ก็คงทำให้มีปัญหาแหละถ้าสมมุติว่าเราทำงานอยู่ตรงนั้นแบบตลอดเวลาอืม พี่ผมคิดว่างานแบบนี้นี่ค่าแรงมันควรจะเท่าไหร่มาถึงจะสมน้ำสมเนื้อกับสิ่งที่เขาต้องทำเพื่อสังคมโอ้โฮคือผมว่าอย่างน้อยๆมันต้องแบบถ้าเอาปัจจุบันนะเอาปัจจุบันผมว่าอย่างน้อยๆต้องเดือนละประมาณสัก30,000ขั้นต่ำโอ้ประมาณ25,000-30,000แต่ว่ามันเป็นงานที่มันทรมานมากนะแล้วด้วยความที่มันไม่มีวันหยุดอะทำแค่2 รอบนี่เออแต่ว่ามันทำแค่2 รอบถูกไหมมันไม่ได้แบบว่าวิ่งทั้งวันมันก็คือมึงทำรอบนึงแล้วมึงก็ไปนั่งไม่คือพักที่บ้านถ้าสมมุติว่ามึงทำรอบเดียวด้วยซ้ำคือรอบเช้ากับรอบเย็นมันคนละกะกันนึกออกเปล่าอ๋อแสดงถ้ามึงว่าทำรอบเช้าก็คือมึงทำงานแค่ตอนประมาณ9โมงถึงประมาณบ่ายโมงครึ่งบ่าย2ทำงานแค่วันละ4 ชั่วโมงอืม อ่าแต่กูว่ามันเป็ก็ดีนะนงานที่ค่อนข้างหนักแล้วก็ด้วยความที่มันไม่มีวันหยุดด้วยแล้วลุงจีกับพี่หมื่นสภาพเป็นไงเอนจอยไหมทนได้ไหมก็ทนได้คือผมว่าชั่วโมงครึ่งจริงๆมันก็ยังไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าจะสลบอะไรแล้วอืมมันทนได้แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แหละจริงๆเรื่องของขยะเนี่ยนะมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่ผมจะแชร์สำหรับคนที่เคยมาอยู่ต่างประเทศถ้าใครที่มีแรงใจในการที่จะแยกขยะแล้วเนี่ยอย่างแรกเลยผมอยากแนะนำให้เริ่มเปลี่ยนถุงพลาสติกที่ใช้ใส่ขยะเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นถุงใสเพราะว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าไปนานแล้วแต่ว่าเผื่อใครที่เพิ่งตามมาเนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเรื่องการเลือกถุงขยะนี่จำเป็นมาก ถ้าเกิดว่ามึงไม่เลือกสเปคตามที่เขาต้องการเนี่ยรถขยะไม่เก็บแล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่เก็บขยะมึงเนี่ยแล้วขยะมึงกองเนี่ยมึงโดนปรับอีกเพราะฉะนั้นมันต้องให้ได้มาตรฐานความแข็งแรงของมันความใสเพื่อที่จะมองเห็นประเภทของมันได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดใครที่เริ่มแยกขยะแล้วเนี่ยลองเปลี่ยนจากถุงดำทึบมาเป็นถุงใส
มันก็จะช่วยให้ อืม คนที่เขาทำงานเนี่ยเขาไม่ต้องมานั่งกรีดไงอ๋อรู้อันนี้คืออะไรข้างใน อันนี้มึงแยกมาเป็นพลาสติกสะอาดนะ อันนี้มึงแยกมาเป็น อืม โลหะอลูมิเนียมที่ล้างแล้วสะอาดนะ มันก็คือแบบมันง่ายอ่ะคือเราใช้ชีวิตแบบเราเพิ่มการจัดการนิดหน่อย แต่ว่าคนต่อๆไปที่เขาจะต้องมารับผิดชอบขยะของเราต่อมันก็ทำงานง่ายขึ้น อันนี้คือส่วนหนึ่งส่วนของไต้หวันเนี่ยถ้าเป็นศพสิ่งมีชีวิตต่างๆเนี่ยศพหนูศพแมวเนี่ยวันก่อนผมเพิ่งมีคนขับรถชนแมวตายหน้าร้าน ปุ๊กไอเชี่ยคนมุงเต็มเลยรถขยะไม่เก็บนะเขาไม่รับผิดชอบตรงนี้มึงต้องโทรไปที่อีกหน่วยงานหนึ่งซึ่งจริงๆก็เป็นภาคเดียวกันแหละแต่เขาจะวิ่งมาเก็บศพสิ่งมีชีวิตโดยเฉพาะแยกไปเลย อืม อันนี้ก็เป็นระบบที่น่าสนใจนะที่ไต้หวันใช้เผื่ออีกหน่อยมันอาจจะได้ปรับปรุงใช้ที่เมืองไทยบ้างนะ ไอเรื่องที่ว่าเราแยกขยะแล้วสุดท้ายรถขยะก็เทรวมอยู่ดีเนี่ย อันนี้ผมถามเขาเหมือนกันนะ อืม เพราะผมก็มีข้อสงสัยตรงนี้ เขาพูดตรงๆว่าเขตอื่นเขาไม่รู้ว่าทำงานกันยังไง แต่ว่าอย่างของเขตเราเนี่ยเขาแยก แล้วผมก็เห็นเขาแยกจริง เพราะว่าคือในรถเนี่ยมันจะมีถังสำหรับแบบเอาไว้ใส่เศษขยะ แล้วก็ถุงที่เอาไว้เก็บพวกพลาสติกพวกอลูมิเนียมเลย อืม ก็ที่ผมเห็นเขาทำนะของที่ผมไปแต่ว่านั่นแหละผมก็ไม่ทราบว่าของเขตอื่นหรือว่าคันอื่นเขาทำกันยังไง ของที่ไต้หวันเนี่ยรถขยะไม่วิ่งทุกวันจะหยุดวันหนึ่งผมจำไม่ได้น่าจะเป็นวันศุกร์มั้งหรือวันพุธอะไรอย่างนี้นี่แหละ แล้วเวลารถมาเนี่ยมันจะมา2คันคันแรกเป็นรถขยะทั่วไปเก็บปกติ ซึ่งเวลารถมาเนี่ยด้านหลังจะมีถังเปิดฝาไว้อยู่สำหรับเป็นพวกเศษอาหารเขาก็จะแยกชาวบ้านก็จะแยกใส่ไว้แล้วเขาก็จะมาเทใส่ถังส่วนขยะอื่นๆมันก็โยนไปรวมกัน แล้วรถคันที่2ตามมาก็คือจะเป็นพวกวัสดุรีไซเคิลต่างๆกล่องกระดาษกล่องพลาสติกอลูมิเนียมกระป๋องกระป๋องน้ำอะไรเงี้ยก็จะเป็นคันที่2แยก ซึ่งทุกคนแยกหมดมันเหมือนกับว่าทำจนเป็นนิสัยทุกคนเขารู้แล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นระบบที่ค่อนข้างดี ผมไม่รู้ว่าเมืองไทยมันจะไปถึงวันนั้นไหมแต่ก็อยากให้ไปถึงวันนั้นนะเพื่อโอ้โหคนทำงานข้างหลังมันทำงานขยะมันไม่ใช่เรื่องง่ายไงถ้ามึงต้องไปนั่งแยกนั่งลือไปนั่งเห็นอะไรเงี้ยมันแล้วอันตรายด้วยบางคนโยนเศษแก้วลงไปใช่ไหมพี่บวงทีนี้คำถามที่ผมมาถามก็คือว่าผมเคยมีไอเดียนะพี่บวงว่าจริงๆแล้วไอ้พวกงานแบบนี้เนี่ยมันอาจจะช่วยขัดเกลานิสัยอะไรบางอย่างของผู้คนได้ด้วยนะผมเคยคิดเล่นๆแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นไอเดียที่เวิร์กหรือเปล่ากับการที่แทนที่เราจะมานั่งบังคับให้คนไปเป็นแค่ทหารอย่างเดียวเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่ามันมีออปชันให้เลือกเป็นเหมือนสังคมสงเคราะห์คือมึงไม่ต้องไปเป็นทหารก็ได้แต่ว่ามึงเลือกไปเป็นช่วยสังคมแทนไปทำงานเก็บขยะทั้งในส่วนของภาคแรงงานหรือว่าบริหารจัดการด้านหลังด้วยหรือจะเป็นงานดูแลคนแก่ดูแลผู้ป่วยงานตัดต้นไม้ดูแลความสะอาดตามถนนหนทางผมคิดว่าถ้าเกิดว่ามันมีออปชันแบบนี้เป็นเหมือนบังคับให้มึงเป็นจิตอาสาคือกูรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์หลายอย่างมากทั้งในเรื่องของสังคมและในเรื่องของเยาวชนเพราะว่าการที่มึงทำแบบเนี้ยกูรู้สึกว่างานแบบ low quality ใช้อย่างนี้แล้วกันคือคุณภาพชีวิตมันไม่ค่อยดีอ่ะมันช่วย humble นิสัยมึงในระดับหนึ่งไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรแบบว่ามันทำให้มึงเข้าใจวิถีชีวิตมากขึ้นหรืองานล้างห้องน้ำสาธารณะอะไรต่างๆอะไรเงี้ยถ้ามึงได้มีโอกาสมาสัมผัสอะไรแบบนี้เยอะๆขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเยาวชนเนี่ยมันไม่ได้แค่ว่ามันทำให้มึงเป็นคนแบบ down to earth แต่ว่าสมองของคนเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยพอมึงได้ไปสัมผัสงานจริงเนี่ยมึงก็จะได้เข้าใจปัญหาจริงๆว่าห้องน้ำสาธารณะมันดูแลจัดการกันยังไงแล้วมันก็จะสร้างนิสัยใหม่ๆให้มึงให้แบบว่ามึงไม่เป็นคนไม่มีความรับผิดชอบไปขี้แล้วก็ไม่กดทิ้งไว้ทำให้แม่งสกปรกเละเทะเอาบุหรี่เข้าไปดูดในห้องน้ำสาธารณะอะไรเงี้ยคือมึงจะมีความระมัดระวังมากขึ้นเพราะมึงเคยทำงานในภาคนั้นๆแล้วแต่กูไม่รู้ว่ามันมีข้อเสียอื่นๆไหมถ้าเกิดว่ามันจะมาเป็นอะไรที่แบบบังคับให้คนทำอะไรเงี้ยพี่โบมีมุมมองไงคือผมคิดว่าถ้าจะมาบังคับให้คนทำเนี่ยมันน่าจะยากเพราะว่าผมว่าสำหรับทหารเนี่ยมาบังคับมึงแล้วมึงหนียากมากคือถ้ามึงหนีอ่ะมึงโดนตามเช็คได้ไงเพราะว่าอย่างน้อยๆมึงต้องไปอยู่ในที่ที่เขากำหนดนึกออกปะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามึงเลือกที่จะไปเป็นพนักงานเก็บขยะเนี่ยคำถามต่อมาคือแล้วมึงต้องไปอยู่ในค่ายทหารไหมก็คือมันจะเป็นค่ายสำหรับแบบคนเก็บขยะที่แบบว่าโดนเกณฑ์มาแล้วก็ต้องอยู่ในนั้นแบบครึ่งปีอะไรอย่างงี้ไหมไม่เดี๋ยวก็ถ้าเกิดว่าผมเดานะแบบว่าเหมือนมึงสมัครทำงานมึงก็อยู่บ้านมึงแต่ว่ามึงต้องมาทำงานตอกบัตรเข้าแล้วก็ผ่านประเมินงานก็คือใช้เช็คชื่อเอาแต่ว่าไปอยู่ที่ไหนก็ได้ใช่อะไรประมาณนั้นได้ไหมเรื่องนี้คือคำถามคือถ้าสมมุติว่ามึงไม่ไปทำงานมึงหนีงานโทษมันควรจะเท่ากับหนีทหารอะไรแบบนี้ไหมเท่าเลยก็คือเป็นภาคบังคับไปเลยแทนที่มึงจะบังคับก็ถือว่าเป็นการเกณฑ์เอาไปใช้งานนั่นแหละ
เอาไปใช้งานสังคม แต่ว่าไม่ได้แค่เอาไปทำเป็นทหารอย่างเดียวไงเอาให้มึงไปเป็นนักดับเพลิงด้วยมึงเป็นพนักงานทำความสะอาดด้วยแต่ว่ามึงเลือกสายไปเลยว่ามึงจะไปสายไหนอย่างเงี้ยมันก็ ผมว่าก็ ได้ ดีนะ ได้แรงงาน มัน เข้า ก็ ไป เป็น ช่วย ไอเดียที่ make sense ผมเคยคิดอยู่นานนะพี่บวงแต่ผมไม่รู้ว่ามันมีข้อเสียอย่างอื่นหรือเปล่าไม่รู้ทางบ้านว่าไงคนฟัง ผมว่าจริงๆไอเดียของพี่บิ๊กที่ว่ามันทำให้วัยรุ่นหรือว่าเยาวชนเนี่ยมีมุมมองที่แบบว่าเข้าใจสังคมมากขึ้นว่าแบบการอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยมันต้องใช้อะไรบ้างเพื่อที่ให้สังคมมันเดินหน้าไปข้างหน้าได้ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีอีกอย่างหนึ่งพอมันไม่ใช่ทหาร พอมันเป็นจิตอาสาหรือมันเป็นพนักงานทำความสะอาดเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องจำกัดอยู่ที่ผู้ชายด้วย ผู้หญิงก็ทำได้ ประเด็นคือมึงไม่ต้องบังคับเฉพาะผู้ชายก็คือมึงบังคับได้ทุกเพศใช่ก็คือมึงเป็นคนไทยมึงไม่สนเพศหรอกว่าเพศเป็นเพศอะไรถ้าสมมติ21มึงต้องเกณฑ์แล้วอาจจะจำกัดหมวดหมู่ไปว่าถ้าสมมุติมึงจะไปเป็นทหารมึงต้องเป็นเพศชายนะแต่ว่าถ้ามึงจะไปทำอย่างอื่นไม่สนเพศทำได้หมดไอเดียดีปะล่ะพี่บวงใช้ได้นะผมว่ามันน่าจะมีประโยชน์มากเลยอย่างที่ผมบอกมันก็ทำได้นะจริงๆไม่รู้ว่ามันมีประเทศแบบว่าประเทศพัฒนาแล้วเขามีทำไอเดียมาผมก็ไม่เคยได้ยินนะแต่ว่าผมได้ไอเดียนี้มาตั้งแต่ตอนที่ไปทำงานอาสาที่ประเทศญี่ปุ่นอันนี้อยากจะเอามาแชร์ส่วนตัวนอกเหนือจากพาร์ทของการแยกขยะอะไรต่างๆเนี่ยตอนที่ผมไปญี่ปุ่นเนี่ยมันมีส่วนงานหนึ่งที่ผมไม่คิดว่าผมจะได้ทำแต่ผมก็ได้ทำซึ่งผมเคยบอกพี่บวกไปแล้วผมได้แรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า Wood Job เรื่อง Wood Job เนี่ยมันเป็นเด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยมันไปทำงานอาสาในป่าแล้วเป็นป่าที่เขาดูแลเรื่องของไม้สนที่จะปลูกไม้เอาไปทำบ้านหรืออะไรต่างๆเป็นไม้สูงใหญ่เลยซึ่งมึงจะต้องมีไอเดียความรู้ในการจัดการพื้นที่ป่าในระดับหนึ่งมันเป็นองค์ความรู้ที่มันถ่ายทอดกันมาหลายเจเนอเรชันตอนแรกผมนึกว่าผมจะได้ไปทำเฉพาะไล่ชาไล่ข้าวอย่างเดียวแต่ว่าคุณมิยาสโนะซังประธานหมู่บ้านที่กูไปทำงานด้วยเนี่ยเขาก็มีโซนไอป่าสนตรงนี้ด้วยแล้วผมได้มีโอกาสไปทำอยู่ประมาณเดือนหนึ่งมันเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างเอาไปต่อยอดใช้ในชีวิตเยอะมากผมเข้าไปเนี่ยคือเราจะเห็นหลากหลายโซนที่คุณมิยาสโนะซังเนี่ยเขาปลูกเพื่อที่จะเอาไว้ให้คนเจเนอเรชันต่อไปเนี่ยมาตัดมันเป็นการบริหารจัดการข้ามเจเนอเรชันคือมึงจะเห็นเลยว่าภูเขาลูกนี้เนี่ยไม้มันโตแล้วมัน20 ปีบวกแล้วมึงตัดเอาไปขายได้ขนาดไม้เท่าไหร่ก็ว่าไปตามเส้นรอบวงแล้วก็ความยาวอะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีโซนเบบี้ต้นไม้เล็กๆที่มันเพิ่งโตมาประมาณ5 ปีสูงประมาณสัก15 เมตรอะไรเงี้ยซึ่งก็ค่อนข้างสูงแล้วก็มีลดหลั่นลงไปแล้วเขาก็ต้องมีการประเมินว่าโอเคตอนเนี้ยมึงเข้าไปมึงจะเห็นต้นสนเยอะแยะมากมายแล้วก็มีหญ้าขึ้นแต่ว่าไอ้ตรงทางหญ้าเนี่ยมันจะสะอาดมากนะมันจะไม่มีอย่างอื่นเลยแล้วเขาก็จะประเมินว่าโอเคตอนเนี้ยมันถึงเวลาใกล้ที่จะต้องตัดแล้วตัดเนี่ยคือไม่ได้ตัดเอาไปขายนะไอ้โซนเบบี้เนี่ยแต่มึงต้องตัดเพื่อไม่ให้ประชากรมันแน่นมากเกินไปเพราะว่าต้นไม้พอมันสูงถึงจุดนึงเนี่ยรากมันลงไปแย่งอาหารกันพี่บวงคือมันเป็นศิลปะในการสังเกตว่าเมื่อไหร่มึงจะตัดถ้ามึงตัดเยอะเกินจนโล่งอันนี้ก็เป็นข้อเสียเพราะว่าเขาต้องการให้ต้นไม้มันโตขึ้นไปสูงๆแล้วให้ใบไม้เนี่ยมันดันกันเองแบบว่าให้ต้นไม้มันโตไปแบบตรงถ้าเกิดว่าข้างบนมันโล่งๆเนี่ยมึงอาจจะโดนลมพัดบ้างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม้มันไม่ตรงมันก็ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นความหนาแน่นมันต้องเพอร์เฟกต์มากว่าประมาณนี้ถ้าอายุประมาณนี้เส้นระยะห่างประมาณนี้ไอ้ตรงนี้บางส่วนจะต้องตัดออกไปแล้วพอมึงตัดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีเทคนิคการตัดลงไปยังไงเล็งยังไงให้ทางไม้ล้มมันไปตามที่มึงต้องการแล้วก็ทำไปถึงขั้นมึงต้องขนกิ่งไม้กับตอไม้ต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยขึ้นไปรถบรรทุกเพื่อที่มึงจะเอาไปแปรรูปไปใช้งานเป็นฟืนเป็นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆอีกมากมายคือเรียกว่ามันเป็นองค์ความรู้แบบจบเบ็ดเสร็จไม่ได้แค่ไปตัดไม้ขายอย่างเดียวแต่ว่ามันมีการดูแลป่าด้วยซึ่งเป็นไอเดียที่น่าสนใจมากแล้วก็ถ้าใครเคยชมภาพยนตร์ Wood Job เนี่ยมันจะมีช่วงเวลาที่มึงจะต้องปีนต้นไม้ไปเพื่อเล็มกิ่งให้มันไม่มีกิ่งเลยพี่บวงเพราะว่าต้นไม้เนี่ยถ้าเกิดมึงมียอดทางไหนปุ๊บเนี่ยอาหารมันจะดันไปทางนั้นการที่เขาเล็มกิ่งไปเรื่อยๆให้มันสูงๆเนี่ยเพื่อเป็นการให้ต้นไม้เนี่ยมันขุนพลังงานโตขึ้นไปข้างบนให้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยรายละเอียดพวกนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในภาพยนตร์แต่ว่าถ้าได้เคยไปทำจริงๆเนี่ยมันมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายกว่านี้ที่น่าสนใจมากนะอันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ผมได้มาแล้วตอนที่เราทำงานแบกหามแบบต
อนที่ผมทำนี่คือตื่นตี 5:30ตื่นมาทำอาหารก่อนทำอาหารถ้าเกิดว่าเป็นเวรมึงนะมึงต้องทำอาหารเลี้ยงทั้งบ้านแล้วก็แปรงฟันล้างหน้าใส่เสื้อผ้าใส่เกียร์6 โมงเนี่ยมึงไปที่ป่าละแล้วมึงตัดแบกต้นไม้เนี่ยยาวถึงเที่ยงพี่วงแล้วก็กินข้าวเป็นปิ่นโตที่มึงทำนั่งกินข้าวชั่วโมงนึงแล้วก็ตัดต่อตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง5 โมงเย็นคือทำงานแบบเต็มวันนะก็คือใช้กำลังกายเต็มที่แล้วก็ในส่วนตัวผมมันสอนสกิลการใช้ชีวิตหลายๆอย่างแล้วก็มัน humble ชีวิตเราไปเยอะให้เราไม่ได้เป็นคนแบบพูดง่ายๆคือเป็นลูกคนหนูติดนิสัยที่ดูแบบหน้าหมั่นไส้อ่ะมึงได้มีโอกาสไปจับงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คนอื่นเขาทำเป็นชีวิตประจำวันอยู่แล้วมาเนี่ยแต่ว่าถ้าสมมติเป็นเมืองไทยก็ขนาดทหารยังยัดได้ถ้าสมมุติว่าจะไปเป็นจิตอาสาก็น่าจะยัดได้อยู่ดีนะพี่บิ๊กก็ไอ้เชี่ยระบบยัดมันก็ต้องแก้ที่เรื่องของคอร์รัปชันไงเราก็ไม่อยากให้มันมีแต่ผมแค่คิดว่ามันมีการเอาเยาวชนแรงงานเนี่ยไปใช้แล้วมันได้ประโยชน์หลายต่อมากที่ไม่ได้แค่ว่าเอาไปเป็นทหารในยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีความจำเป็นน้อยลงไงแล้วมันก็เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมด้วยเป็นประโยชน์ต่อตัวเยาวชนด้วยแล้วทำงานแบบได้ตังค์นะไม่ใช่แบบว่าไปทำฟรี6 เดือน1 ปีก็คือมึงทำได้ตังค์อะไรเงี้ยมันก็น่าจะดีอันนี้ไม่รู้ผมก็เหมือนกับเรสขึ้นมาว่ามันมีประโยชน์หลายด้านแล้วใครที่ไม่เคยทำเนี่ยมีโอกาสไปทำเนี่ยถ้าคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบทำหาอะไรไม่เป็นเลยมีโอกาสไปลองอาสาทำอะไรแบบนี้ดูโอ้โหออกมาให้คนละคนเลยนะพี่บวง